บ้าไปแล้วนี่คือดินแดนที่ไม่มีประเทศไม่มีคนอยู่อาศัยไม่มีใครเป็นเจ้าของพื้นที่กับไม่กี่พื้นที่บนโลกที่เราจะมีโอกาสได้สัมผัสสิ่งมีชีวิตแบบใกล้ชิดธรรมชาติอันตาร์กติกาไปตามรอยเส้นทางเดินเรือของนักสำรวจในอดีตกับการล่องเรือท่ามกลางทานน้ำแข็งยักษ์ที่มีอายุกว่า100 ปีเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเรือที่โชคดีที่สุดตลอดหลายปีคือการได้เห็นออก้าเป็นฝูงและได้เห็นความผูกพันของคนที่รักหวานทั้งชีวิตอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองมาเดินทางแล้วก็ได้มาดูคลิปนี้ค่ะว่าทวีปสีขาวที่เราเดินทางมาเนี่ยสิ่งที่เราคิดเอาไว้กับความจริงเราจะเจออะไรมากกว่านั้นบ้างไปลุยกันต่อ Let's goแบ็คแพคเกอร์สู่ลูกเรือล่องเรือใบอายุ100 ปีสู่ทวีปสุดท้ายในชีวิตอันตาร์กติกา19 วันหลังจากนี้เกาะเรือให้แน่นฉันจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดให้ได้เลยพร้อมแล้วลุย คลิปที่แล้วนะคะที่เราเนี่ยได้ล่องเรือเข้าสู่อันตาร์กติกากันฝากรอยเท้าแรกบนผืนน้ำแข็งแล้วพร้อมกับได้แลนดิ้งไปยังจุดต่างๆนะคะที่ทำให้เรารู้เรื่องราวของอันตาร์กติกามากขึ้นแล้วอีกหลายเรื่องเลยค่ะที่เราเนี่ยได้มาเห็นด้วยตาตัวเองซึ่งเราก็ไม่รู้เลยค่ะว่าทางข้างหน้าเนี่ยจะได้เจอกับอะไรบ้างเพราะแผนต่างๆเนี่ยจะเปลี่ยนขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละวันเลยออก้าข้างนอกเหรอเจอออก้าเหรอและในเช้าวันใหม่นะคะก็เริ่มต้นขึ้นโดยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยไม่คาดคิดนั่นก็คือออก้าไหนเจอปะไหนอ่ะออก้าI don't see anything It's like 11 o'clock. 11 o'clock Way in the distance. จังหวะแรกที่เราเห็นน่ะคือเราคิดว่าเราต้องเห็นแบบเป็นตัวน้องใหญ่ๆแน่ๆเลยแต่ไม่ใช่นะคะทุกคนมันจะเป็นแค่แบบฝูงน้ำเขาเรียกฝูงน้ำได้ปะเล็กๆที่แบบฟูซึ่งแบบตอนแรกอ่ะคือไกด์อ่ะเขาก็ตื่นเต้นมากแล้วแบบว่านั่นแหละออก้านั่นแหละออก้าอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบฮะไหนคือไม่เห็นเลยคือมันอยู่ไกลมากซึ่งพอเราเห็นก็แบบอ๋อนับได้ไหมว่าเห็นออก้านับว่าเห็นน้ำจะดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ก็เพื่อความตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าสุดท้ายนะคะพอเราแบบยืนมองไปเรื่อยๆเนี่ย20 นาทีเหมือนน้องเขาก็เข้ามาใกล้เรื่อยๆ Promise Yes so many I know เชี่ยมากอะตัวเดียวว้าวแล้วแต่นี่มันคือฝูงของออก้าไกด์ตื่นเต้นแล้วบอกว่าแบบเฮ้ยเราไม่ได้เจอออก้าที่เยอะขนาดเนี้ยมานานมากๆแล้วเขาบอกเขาทำงานมา5 ปีอะรอบเนี้ยที่เราเจออะคือเยอะที่สุดโหมันเป็นเช้าที่แบบอลังการแล้วก็บอกตัวเองเลยว่าคุ้มค่าแล้วว่ะที่แบบได้แบบเดินทางมาที่นี่คือเมื่อกี้ตอนที่เจอออก้าไกด์ของเราโอลิเวียที่เป็นแบบเป็นเนิร์ดประวานเลยโดยเฉพาะนะตั้งแต่วันแรกที่เราถามเขาคือตั้งคุยกันตอนที่เข้าเวรว่าแบบเขามาทำอะไรยังไงเขาบอกว่าเนี่ยเขาเป็นแบบมาที่เรือลำเนี้ยครั้งแรกแต่เขาเป็นไกด์อันตาร์กติกาอยู่แล้วแต่ปกติทั้งปีเขาอ่ะจะตามล่าในเส้นทางที่วานไปซึ่งถึงขั้นเขามีรอยสักประวานซึ่งสวยมากใหญ่อย่างเงี้ยทั้งแขนเป็นสัตว์ประวานซึ่งเขาเนิร์ดประวานมากเลยแล้วยังไงในคลิปนี้คือก็คือเมื่อเช้าเราเจอออก้าใช่ไหมเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยดูจากประเมินจากที่เห็นคร่าวๆนะล้อมเราเนี่ยมี 3-40 ตัวแน่นอนไม่แล้วประเด็นคือตอนที่เห็นครั้งแรกไกลมากด้วยใช่ไกลแบบคือแบบเห็นเส้นขาวๆบนทะเลตรงนั้นไหมนะออก้าอยู่ตรงนั้นไม่เห็นแบบก็อาจจะมีแบบน้ำออก้าแบบยังไม่รู้เลยว่าเป็นปลาวาฬ
เขาบอกเขาได้ยินเสียงน้ำพ่นที่ เขา มัน จะรู้เลย ถ้ามันไปทำแบ็คเวลก็จะเป็นน้ำพ่นอีกแบบนึง ใช่ เหมือนคนเนิร์ดเรื่องนกอ่ะ ใช่คือไม่ได้เห็นเลยนะบางทีเขาได้ยินเสียงข้างหลังครับทำแบ็คอยู่ข้างหลัง 2 นาฬิกาทำแบ็คเวล โอ้โหมันของจริงแล้วประเด็นคือตอนที่ออก้ามันเข้ามาใกล้ๆเรือเราอ่ะก็มีตัวหนึ่งที่แบบโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำแล้วเขาก็ปิกาจูจูปลาวานจูปลาวาน อะไรคือพีเนสซึ่งเรารู้ว่ามันแปลว่าอะไรแต่ว่าอยู่ดีพูดคำว่าจูขึ้นมา มันก็งงนึกออกไหมเขาบอกว่าอะไรคือพีเนสเขาบอกว่าพีเนสก็คือจูอ่ะแล้วทุกคนก็ขำว่าอ๋อจูจริงๆเหรอแล้วก็เลยมาเห็นนี่คือจูออก้าครับทุกคนนี่ ไอ้เขาบอกมันจะสีชมพูใช่แต่ประเด็นคือนี่คือครีบนึกออกปะแล้วก็เรางงว่าจูมันอยู่บนหลังเหรอวะทำไมจูออก้าอยู่บนหลังแล้วมันผสมพันธุ์กันยังไงอะไหนเปิดใหม่ดิตอนที่ต้องฟังเสียงไงนะเสียงคือ amazing มาก Oh, the penis! That was a penis! I promise you it was the penis. แต่เขาพูดว่า What is penis? The penis. Oh, really? Yes! Penis! แล้วคือฉันอะเป็นคนที่แบบว่าชอบคนที่มีแพชชั่นสูงคือเขาแบบทำงานตามเส้นทางปลาวาฬใครอะไรจะอุทิศตนตามเส้นทางของสัตว์ตัวหนึ่งว่าอะไรกันว่าแล้วตาที่เขาเจอวาฬอะ ตื่นเต้นกว่าเราอีก ตื่นเต้นกว่าเราเหมือนเจอเขาเหมือนเขาเจอครั้งแรกทุกคนฟังเสียงดิแบบ คือถ้าใครเดินดูแท็กออนไททันมันจะมีตัวละครหนึ่งที่เป็นแบบอาจารย์ที่ใส่แว่นตาที่จะเนื้อไททันมากแล้วเวลาเราเจอไททันอะเขานั่นมันไททันฉันรักมันแล้วเขาแววตาเขาเปล่งประกายซึ่งเขาคือโอลิเวียคนนี้เลยเว้ยซึ่งมันแบบเติมพลังงานหรือว่าแบบว่ารู้สึกว่า I love คนที่เนิร์ดอะไรแบบเนี้ยมันเท่ สวยมันหล่อขึ้นคนจริงนะ แบบเห็นแม้กระทั่งเสียงน้ำฟูรู้เลยเป็นออก้าอะแต่เขาว่าบอกว่าเราโชคดีมากไม่ใช่เรือทุกลำจะเห็นออก้านะ น่าจะแรระดับนึงเลยแหละแล้วนี่เป็นกลุ่มใหญ่ที่เข้ามาใกล้เรือด้วยใช่40กว่าตัว จริงๆตอนแรกก็แอบเผื่อใจไว้เยอะระดับหนึ่งว่าอาจจะไม่ได้เจอออก้าใช่ไม่ได้อยากแสดงความหวังแต่ถ้าเห็นก็คือโชคดีเลยกันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้เราจะใช้ดวงหมดละที่เหลือก็คือแม่งแหละ ไม่วันที่3ไม่ห้ามพูดชิโกก๊อกชิว แต่ว่าจุดที่เราจะลงวันนี้นะคะก็คือจุดที่เขาบอกว่าจะเป็นเหมือนแบบจุดที่เห็นวานมีโอกาสเห็นวานได้ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงวันนี้จะเป็นวันที่เราจะล่องเรือเขาเรียกว่าล่องเรือเที่ยวเลยไปตามแบบกาเซียน้ำแข็งอะไรต่างๆมากมายก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันแล้วเราจะได้นั่งเรือสีขาวที่ไม่เหมือนเรือยางคนอื่นเขาด้วยเพราะไอ้นี่ไปแย่งมาใช่มันลงชื่อเลยมันวนมาถึงชั้นก่อนพอดีฉันต้องลงอันนี้มันเลิศที่สุดสิเป็นเรือลำที่เล็กกว่าลำอื่นแล้วก็เป็นเรือแข็งนะไม่ใช่เรือยางแต่เป็นมอเตอร์เหมือนกันอยู่แค่4คนแต่ลำอื่นก็จะอยู่กัน 6-7 คนมีสิรอดูครับมันเป็นยังไงล่องไปตามทานน้ำแข็งภูเขาน้ำแข็งที่ลายล้อมเป็นน้ำแข็งบ๊ายบายโอ้ดูภาพดิอุ้ยสวยมากดูดิเรือเราอยู่ข้างหลังนี่เป็นช่างภาพ Can I record you right I can นี่เป็นช่างภาพที่เราติดตามมาประมาณหลายปีมากนะฮะบน IG เขาถ่ายภาพแบบโฟโล่เบนจามินฉันตามเขาฉันก็แชร์งานเขาวันหนึ่งแล้วก็อยู่บนเรือลำเดียวกันแต่ว่าเราไม่กล้าถ่ายเขาเยอะนะคะเพราะเขินเก่งมากทุกคนไปตามงานได้นะแบบหมีโพล่าแบร์อะไรต่างๆที่อยู่กับพวกโลกยากๆเขาถ่ายมาหมดแล้วเขาถ่ายสวยมากไปดูอุปกรณ์นี่คือจุดที่เราอยู่กันในตอนนี้นะคะก็คือทางเข้าตรงนี้เราเข้ามาเรือจุ้งแล้วตอนนี้เราก็อยู่ตรงจุดของแฮร์รี่ตรงนี้นะคะแล้วเราก็กำลังล่องอยู่ตรงบริเวณตรงนี้
เพื่อที่จะมาดูเรื่องราวของน้ำแข็งจากเมื่อวานเนาะที่เราดูเรื่องเพนกวินดูเรื่องของการล่าวาฬวันนี้ก็จะเป็นการล่องเรือเพื่อฟังเสียงน้ำแข็งถล่ม และในเช้าวันนี้นะคะ เราก็กำลังตามรอยเส้นทางในอดีตของนักสำรวจชาวเบลเยียมคนหนึ่งค่ะ ที่มีชื่อว่าอาเดรียนเดอเกอร์ลาชถามว่าเขาคือใครจริงๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะจนกระทั่งไวโอเลตนะคะไกด์ของเราเนี่ยเล่าให้ฟังค่ะว่าคุณเดอเกอร์ลาชเนี่ยคือหนึ่งในผู้บุกเบิกการสำรวจอันตาร์กติกาเลยเขาเกิดในครอบครัวนายทหารค่ะเขายึดมั่นในความฝันที่จะเป็นนักเดินเรือและเขานะคะก็เลยตัดสินใจซื้อเรือล่าวาฬลำนึงค่ะมาดัดแปลงเป็นเรือสำรวจค่ะทุกคนพร้อมกับตั้งชื่อว่าเบลจิกาค่ะซึ่งการเดินทางครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นภารกิจสำรวจทางวิทยาศาสตร์ครั้งแรกของอันตาร์กติกาเลยที่ทำให้คนเนี่ยสามารถค้นพบสถานที่ใหม่ๆที่ไม่เคยถูกบันทึกแล้วก็คุณเดอเกอร์ลาสเนี่ยก็เป็นคนที่ปักหมุดแผนที่ตั้งชื่อเกาะต่างๆด้วยตัวเองจนกลายเป็นเส้นทางแล้วก็ชื่อเกาะที่เรามาเยือนกันในครั้งนี้ค่ะซึ่งพอฟังดูเนี่ยมันก็เหมือนจะราบรื่นใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะทุกคนเพราะระหว่างทางนะคะเรือเบลจิก้าเนี่ยถูกน้ำแข็งล็อกขยับไปไหนไม่ได้เลยค่ะลูกเรือเนี่ยต้องติดแงกอยู่กลางน้ำแข็งยาวนานกว่า1 ปีค่ะทุกคนทุกคนคิดดูว่าเราเนี่ยจะเอาชีวิตรอดได้ยังไงเขาก็เลยต้องล่าแมวน้ำค่ะเพื่อประทังชีวิตนะแต่พอพ้นวิกฤตนั้นไปได้นะคะก็ทำให้โลกเนี่ยจดจำพวกเขาในฐานะมนุษย์กลุ่มแรกค่ะที่อยู่รอดข้ามฤดูหนาวสุดโหดร้ายในอันตาร์กติกามาได้และข้อมูลที่พวกเขาบันทึกเอาไว้นะคะทำให้คนทั้งโลกเนี่ยเริ่มเข้าใจค่ะเกี่ยวกับความยากลำบากของการเอาตัวรอดในสภาพอากาศสุดขั้วแบบนี้และนี่ค่ะก็คือเรื่องราวของเส้นทางในอดีตนะที่เราเนี่ยจะได้มาตามรอยกันในเช้าวันนี้ค่ะทุกคน Yeah, I think it's behind. Not this one, maybe. It's coming. Yes, yes, yes. Come on, come on. Here it comes. Come on down, come on down. Yeah, big one. We're running away. แล้วเราก็ได้เห็นการถล่มของหิมะอลังการมาก เวอร์มากก้อนใหญ่มากเมื่อกี้ แต่ว่าก่อนที่ทุกคนจะเห็นช็อตเมื่อกี้เนี่ยเฝ้ารอกันแบบ น่าจะ5 นาทีได้ 10 นาที 10 นาทีได้ ตั้งแต่เรามาแล้วบรรยายเรื่องออก้าอะไรไป ไม่ได้เข้าหูเลย กับน้ำแข็งถล่มนี่เราก็จะเห็นเหมือนแบบก้อนน้ำแข็งกระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้น Just, ผิวน้ำ quite near the surface, probably. Then, if the engine is bringing up stuff from deeper down. เห็นว่าน้ำแข็งกระจัดกระจายอยู่เต็มเลย นี่คือครั้งแรกที่ได้เห็นน้ำแข็งลอยอยู่ในกลางแบบทะเลอีกอะ จริงเหรอ จริงแล้วมันคือผืนน้ำด้วยกันที่เราเห็นออก้าเมื่อเช้าเลย ซึ่ง กล้าว่ายน้ำได้ทัน จริงอาจมีสิทธิ์ Where's the news or get travel? เจ๋งมาก Had the biggest false confidence ever. That last น้ำแข็งขั้วโลกไม่ได้กินไม่ได้นะแบคทีเรียเยอะมากนะ สวยว่ะเป็นคริสตัล คริสตัลเลย Yeah, you see all the air bubbles in it. Beautiful. แอร์บับเบิ้ล So the เออ air ใช่ in these bubbles has been thousands of years old. Because 1000 it's- years old Thousands, because it's the compressed air from when the snow fell and it was compressed. Yeah. Sometimes when you're in amongst the brash ice, you can hear the popping because it's a little bit under pressure, and then as it's released, lovely. อากาศอายุ1,000 ปีล้านปี จริงนี่คืออากาศอายุ อาจ พั จะ น ล้าน ปี ไม่รู้ไม่มีใครรู้ ได้ยินเสียงบอก We can see the air bubbles coming like from the surface like this up to the top. But if, for example, our boat is an iceberg and we're getting it melting on the bottom, then the air bubbles come up the sides like this, and that process creates these little channels, like little dents. So sometimes when you look at the ice, you can see these parallel lines. Have you seen that before? Yeah, on the icy sheets, and that's from that process. นี่ไงเขาบอกว่าในไอซ์เบิร์กไอพวกน้ำแข็งพวกเนี้ยมันจะมีเหมือนเป็นฟองอากาศขึ้นออกมา เห็นปะ ซ่า เฮ้ยเจ๋งไม่เคยรู้เลยว่าน้ำแข็งมันจะมีฟองอากาศออกมาเป็นแบบจุ๊บๆๆๆเหมือนโคกซ่าๆฟูออกมาจากฟองนี่เห็นปะมันจะเห็นเป็นฟอง
ตรงนี้ ทรงเท่มากเลยเหมือนเกล็ดมังกรเลย จริง Imagine quite fast, isn't it? You can see like even a trail of bubbles showing through the dirt. โคตรเจ๋ง กำลังให้แบบเช่าภาพแบบติดตามถ่ายรูปให้ Cool. Got it. Can I have also from this side then? Of course. Oh my god เข้าใจแล้ว We're a bit on the side. Yeah, exactly. Oh, sorry, yeah. We go in circles. นี่น่าจะเป็นรูปพอร์เทรตที่ถูกช่างภาพ ที่น่าจะมีคุณค่าที่สุด ภาพหนึ่ง Oh, that's really cool, actually. อ๋อเขาน่ารักมากเลยอ่ะ Travel the world together, babe. Travel the world together. Up in the mountains, down by the seaside. Doesn't really matter, long as I'm with you. All of our worries fade in the sunset, and we'll be happy one day at a time. Travel the world together, babe. Travel the world together. Up in the mountains, up in the mountains, down by the seaside. Doesn't really matter, long as I'm with you. All of our worries fade in the sunset, and we'll be happy for the rest of our lives. แล้วเราก็เดินทางมาสู่แลนดิ้งที่ 2 นะคะของวันนี้นั่นก็คือ Palaver Point นะ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากแบบว่าเมื่อวานมากก็คือขึ้นไปดูแพนกวินอะไรแบบเนี้ยก็เห็นแพนกวินแบบเยอะมากๆ แต่สิ่งที่ตราตรึงใจแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็น แล้วก็เป็นครั้งเดียวในทริปนี้เลยมั้งก็คือผลกระทบของโลกร้อนทุกคนฟังน่าจะแบบไปแอนตาร์กติกาฟังเรื่องโลกร้อนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีจริงๆทุกคนเมื่อก่อนเราก็คิดอย่างนั้นว่าเฮ้ยทำไมแอนตาร์กติกาต้องเป็นตัวแทนของเรื่องแบบแสดงถึงภาวะโลกร้อนอะไรเงี้ยแต่มันรู้สึกจริงๆคือมันร้อนมากร้อนจนถึงขั้นที่วันแรกอะที่เราไปแลนดิ้งแรกอะไกด์เราบอกเราว่าแบบเขาอะเคยมาเมื่อปีที่แล้วแล้วแบบคนในทัวร์เขาเนี่ยต้องใส่เสื้อตัวเดียวแล้วก็เดินเพราะว่าแอนตาร์กติกามันร้อนมากแล้วก็แบบเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะเขาโม้ปะวะซึ่งแลนดิ้งนี้แหละที่ทุกคนอะเริ่มเดินและก็เริ่มถอดเสื้อทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นเพราะว่ามันร้อนมากอากาศร้อนมากทุกคนร้อนแบบพิพัฒน์ดิทุกคนคือถอดเสื้อกันอะไม่น่าเชื่อว่าแอนตาร์กติกาจะร้อนได้ขนาดนี้ I don't know that Antarctica is gonna be this hot. It's like very hot. Even you can like take your clothes out. Yeah, it's so crazy. Yeah, it's so crazy. You can walk with It's t-shirt completely- with this one. It's so hot. Yeah, it's a day you can put your shirt and you can be ถ้า fine. ทีเชิ้ตค่าเชื้อยืดก็เดินได้แล้วอะ It's not normal, like, of course, to have this kind of day in Antarctica. Like I said, me, it's been just 5 years I'm coming here, and this year was the warmest weather I got in Antarctica. Oh my god. We have more day like that. You can see the penguins, they are really hot as well when they stay like that and put their head back of the sun and they try to avoid the sun, and if they can not, because we don't have trees here, and so they keep their beak open, and when they keep their beak open is to cool down. And as well for that they have the pectoral fin like that, because on the pectoral fin and inside the mouth there is no blubber, so all the little wind they can catch, like we can feel a bit of wind, so the blood in the fins will cool down a bit and cool down the body. Is this normal thing here? Like in the summertime, is it hot like this? No, it's not. It's not normal. It can be okay to have 1 or 2 days like that during the summer because we know we are in global warming, but like this year, even from spring, like beginning of November, it was day like that already. So what the global warming effect to like the animal here?
But the global warming affects here a lot of the ice. So, for example, if there is more ice melting, like glacier front, there will be more fresh water going in the water, which is make a change in the seawater ecosystem with all the plankton and the creation of the phytoplankton. And then the zooplankton and all the food chain is linked until, of course, the penguins, the seals, the whales. So there is the global warming right now is like interesting because for some individuals right now it's a good thing because for whales, for example, if there is no sea ice, they can come and feed here longer. Season is longer for the whales, but it will have a bad effect later. Like everything is connected, and we are going to have more and more days. That's for sure. และนี่ก็คือเหตุผลจากไกด์นะฮะที่เขามา5 ปีแล้วเขาก็ให้ว่าช่วงเวลานี้ร้อนที่สุดทุกคนไม่น่าเชื่อจริงๆว่าเข้าใจว่าเรื่องโลกร้อนนะฟังดูมันก็ดูแบบเครียดน่าเบื่ออะไรเงี้ยแต่ดูพิทัศน์คือถ้ามันไม่ลุงลังนะจะใส่เสื้อเชิ้ตตัวเดียวเดินสบายๆแล้วแม่งต้องเห็นโคกับตันเราถอดเสื้อใส่เสื้อเชิ้ตเดินแล้วอ่ะไม่น่าเชื่อจริงSilent moment Silent moment จุดที่เขาจะทำเซสชั่นเหมือนแบบให้ทุกคนเงียบเพื่อฟังเสียงอันตาร์กติกาฟังเสียงโดยที่ไม่มีคนขยับเดินหรือพูดคุย Now Okay I will count down Okay เซสชั่น Silent moment นะครับ Okay 10 9 8 7 Silent moment 5 4 3 2 1 go That was nice. Yeah ได้ยินเสียงแต่ท้องร้องตัวเองเขินมากเลยนะ และนั่นก็คือโมเมนต์ที่เราชอบที่สุดในทริปนี้นี่คืออะไรที่มหัศจรรย์ใจมากเรามากับคนที่จำนวนเยอะนะ40 คนและไม่คิดว่าทัวร์เนี่ยเขาจะมี Silent Moment อะก็คือให้ทุกคนห้ามขยับห้ามเดินแล้วก็เงียบเพื่อฟังเสียงของธรรมชาติที่ขั้วโลกใต้เว้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรบ้างเสียงนกเพนกวินเสียงนกเพนกวินร้องแล้วก็เสียงนกแบบทั่วไปแล้วก็ได้ยินเสียงลมแล้วก็เสียงไอพลอยท้องร้องแล้วก็ได้ยินเสียงของน้ำทะเลที่กระเทาะชายฝั่งโคตรเจ๋งเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดว่าเขาจะมีเซสชั่นเล็กๆที่มันง่ายมากนะเว้ยมันคือให้ทุกคนเงียบอ่ะมันง่ายมากอ่ะแต่มันเป็นเสียงที่สวยงามมากๆอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบเรามาเพื่อบองเว้ยแต่เรามาเพื่อฟังด้วย That's amazingแล้วอย่างที่เห็นนะคะว่ารอบๆตัวเราเนี่ยพอเราแลนดิ้งมาแล้วเนี่ยนอกจากกลุ่มเราเนี่ยก็คือแทบจะไม่มีคนอยู่อาศัยเลยค่ะเห็นแต่เพนกวินที่ใช้ชีวิตกันตามธรรมชาติที่นี่นะคะก็เป็นหนึ่งในสถานที่นะคะที่ไม่มีประเทศด้วยค่ะจะมีแค่ศูนย์วิจัยนะคะที่อยู่ภายใต้สนธิสัญญาอันตาร์กติกาค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าก็มีมากกว่า50ประเทศนะคะที่เข้าร่วมเพื่อยืนยันว่าพื้นที่ตรงนี้จะไม่มีใครสามารถอ้างสิทธิ์หรือครอบครองพื้นที่ได้ค่ะแต่พอคนเริ่มอยากมาเที่ยวกันมากขึ้นเนี่ยก็เริ่มมีกฎต่างๆในสิ่งแวดล้อมที่เข้มงวดมากขึ้นค่ะเพื่อช่วยการอนุรักษ์ธรรมชาติของอันตาร์กติกาไว้นั่นเองพอเรากลับขึ้นเรือมาเนี่ยอย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นวันที่แบบอากาศดีมากคือก่อนหน้าเนี่ยมันก็เกี่ยวกับความร้อนแหละแต่ว่าพอพระอาทิตย์ตกมาเนี่ยมันก็เริ่มกลับมาเย็นขึ้นแล้วก็ท้องฟ้าเนี่ยพ
พูดได้เลยว่าเป็นฟ้าเย็นวันเดียวในทริปนี้เลยมั้งที่มันสวยที่สุดละคือข้อดีของเรือลำนี้อีกอันหนึ่งก็คือเรือไม่มีเอนจินเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเขาจอดอ่ะเขาก็จะดับเครื่องยนต์หรืออะไรก็ตามแต่แล้วก็มีแค่สายลมที่แบบพัดไปเพราะมันคือเรือใบอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบมันเงียบมากอะแล้วแบบโหมันคือความสวยงามของเสียงจริงๆอะที่เรือใหญ่ๆให้ไม่ได้อะไรเงี้ยและในเย็นวันนั้นด้วยความที่ว่าคนบนเรือละกันคือพี่ทัศน์เนี่ยเต้นสวิงแดนได้เผื่อใครไม่รู้นะคะคือสวิงแดนก็จะเป็นการเต้นแบบที่เหมือนเต้นระบำเต้นรำอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนบนเรืออีกคนนึงชื่อน้องซอนย่าน้องเขาเนี่ยเต้นสวิงแดนได้เหมือนกันแล้วเขาสองคนเนี่ยน่าจะคุยกันตั้งแต่วันแรกๆแล้วแหละว่าแบบว่าเฮ้ยเต้นได้เหมือนกันเหรอใช่ฉันก็เต้นได้เหมือนกันเราหาวันว่างมาเต้นสวิงแดนบนเรือกันไหมมันก็คือวันนี้มันคือวันที่ฟ้าสวยที่สุดและทุกคนก็ออกมาเต้นสวิงแดนกันบนเด็กเรือไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในทริปนี้แล้วบรรยากาศมันดีมากแล้วเราก็ขึ้นไปถ่ายข้างบนที่พี่ทัศน์เนี่ยกับน้องสัญญาเนี่ยเต้นด้วยกัน2 คนแล้วก็จะเป็นช็อตแนวตั้งที่พี่ทัศน์ขอไว้แล้วกันนางเนี่ยได้เก็บเป็นโมเมนต์อะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายเก็บไว้ให้แล้วแบบโหมันสวยจังวะมันแบบมันดีจังวะอะไรเงี้ยก็แบบเป็นภาพที่พิเศษมากๆในเย็นวันนั้นแล้วเช้าวันถัดมานะคะเช้าวันนี้เนี่ยเรามีแพลนแล้วกันว่าเราเนี่ยจะออกไปทำรีเสิร์ชวิจัยแต่เช้าวันนั้นมันมีสิ่งที่อยู่นอกแพลนโผล่เข้ามาอีกแล้วก็คือเราถูกปลุกด้วยคัมแบ็กเวล Will? Where is it? They've been all around for a little bit. Oh. So I don't know where they are currently. Here maybe? Oh, okay. Go where they're standing and look where they're looking. They're right down there. Okay. Okay. Good morning. Morning. มาแล้ว Hi. Hey. ผู้เชี่ยวชาญทางด้านวัดของเราไกด์โอลิเวียเราเหมือนเดิมเลยเขาตื่นเต้นมากเหมือนฟีลลิ่งตื่นเต้นยิ่งกว่าเราอีกอะคือเราเจอครั้งแรกใช่ป่ะแต่ไกด์เราอะเหมือนแบบน่าจะเจอหลายรอบแล้วแต่เขาทำเหมือนเขาเจอครั้งแรกอะแบบว้าวได้นั่นไงทำแบบนี้คือเขาตื่นเต้นมากคือทำให้เห็นเลยว่าคนที่รักวานอะหรือรักอะไรบางอย่างอะมันเป็นยังไง That's a big one. Yeah. Oh my god! Oh my god! Oh my god! บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วซึ่งจริงๆแล้วอ่ะบนเรือนะคะเขาก็จะมีภารกิจทำวิจัยก็คือให้ทุกคนเนี่ยถ่ายรูปใครที่มีรูปเนี่ยก็ให้ส่งไปให้โอลิเวียแล้วเขาเนี่ยก็จะเอาไปส่งไปที่ศูนย์วิจัยเพื่อให้เก็บเรคคอร์ดว่าไอ้วาฬตัวเนี้ยคือมันจะมีเขาเรียกว่าหางเนาะที่ลวดลายของหางแต่ละตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเขาก็จะจดว่าเนี่ยตัวนี้ชื่อนี้นะอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาภาพหางนี่แหละเ
เอาไปเทียบกับประวัติเรคคอร์ดอื่นๆละกันว่าวาฬตัวเนี้ยเคยเดินทางไปที่ไหนมาแล้วบ้างหรือว่าช่วงนี้เนี่ยน้องอยู่ตรงไหนหรือว่าน้องเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วคือเหมือนอารมณ์แบบตามติดวาฬอะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งที่พิเศษก็คือไม่ใช่แค่น้องอยู่ใกล้ว่ะแต่จังหวะที่โหอันนี้คือภาพติดตามากแล้วเป็นภาพที่สวยที่สุดแบบอันนึงแล้วกันในทริปนี้คือการที่น้องอ่ะเอาหน้าขึ้นมาแล้วมันแบบฟูทุกคนบนเรือคนที่เคยมาอันตาร์กติกาไกด์หรือว่าแบบลูกเรือประจำเนี่ยเขาจะพูดเลยว่าทริปของเราคือทริปที่โชคดีที่สุดเขาไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนกับการเดินทางมาที่นี่ด้วยเรือลำนี้นะในทริปเนี่ยอันนึงที่เรารู้สึกว่าเรียกน้ำตาแล้วกันเขาเรียกว่าเกือบจะแบบร้องไห้พี่ทัศน์นี่ร้องไห้ไปละก็คือการที่ไกด์โอลิเวียของเราคนที่แบบเดินทางตามรอยวาฬมาเนาะเขาก็ใช้เขาเรียกว่าอะไรอะไฮโดรโฟนจะเป็นเครื่องที่เอาไว้ฟังเสียงหวานเขาก็จะเป็นเครื่องแบบเป็นกล่องเอาไว้แล้วเขาก็จะจุ่มไมค์ลงไปในน้ำเพื่อที่เราจะได้ฟังเสียงของวาฬใต้ท้องทะเลที่เป็นเสียงแบบวู้วู้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันพิเศษมากเว้ยคือเราเห็นวาฬแล้วเราก็ได้ยินเสียงน้องอยู่ใต้ท้องทะเลในเวลาเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็มายืนรุมกันแล้วก็ทำเสียงเงียบๆแล้วก็ค่อยๆแบบฟังรู้ป่ะความพิเศษยิ่งกว่าเห็นวาฬคืออะไรเห็นคนรักวาฬนี่จะร้องไห้เมื่อกี้น้ำตาจะไหลเห็นเราเพียแล้วแบบคือเราอ่ะต้องโอลิเวียแบบเชื่อแววตาของคนที่แบบแม่งรักอะไรบางอย่างแม่งแบบก็ทรงพลังอ่ะเราเมื่อกี้เรายืนมองเขาเลยเว้ยแบบเชื่อคนอะไรมันจะสามารถแบบได้ขนาดนั้นวะเราเพิ่งจะนึกได้ว่าเขาเพิ่งยังมาลงบาร์ยูโรป้าเป็นครั้งแรกบาร์ยูโรป้าคือชื่อเรือของเราเรือลำนี้ซึ่งปกติเขาทำงานบนครูซใช่ไหมที่เขาเล่าให้ฟังซึ่งตอนที่เขาตามมาเขาจะตามที่เรือครูซก็คือเรือลำใหญ่ที่มา100 คนอะไรใช่ที่แบบว่าแบบไม่สามารถปิดเครื่องยนต์เรือได้หรือว่าจะตามวาฬอะไรอย่างงี้มันใหญ่มากแล้วมันทุกอย่างมี regulation ของมันแต่เนี้ยคือวาฬวิ่งเข้ามาเองอาจจะด้วยไซส์ของเรือที่มันเล็กด้วยแล้วก็เราแบบกัปตันก็เดินลงถามว่าอยากให้ปิดเสียงจิ้นไหมเขาจะได้เรคคอร์ดเสียงประวัติได้อะไรอย่างเงี้ยเขาแบบแฮปปี้มากเขาไม่เคยมีโอกาสนี้มาก่อนอะไรเงี้ยแบบก็ตรงๆเลยนะใครที่มีแววตาแบบความหลงไหลหรือข้างใครหรือแพชชั่นอะไรบางอย่างแม่งโคตรสวยโคตรเท่แล้วเขาน้ำตาไหลเขาร้องไห้เลยพี่เขาน้ำตาไหลเลยอะแล้วก็ยืนมองเขาแบบเชื่อแววตาแบบนี้เราเห็นไม่ได้บ่อยๆเลยแบบคนที่แบบหลงไหลแล้วทำได้เห็นได้อะไรแบบ Apart from the whales, watching you listening to the whale was my best part this morning. Yeah, really. You're so passionate. I love it so much. I was crying. I was gonna cry because of you, not because of the whale. It was a while I didn't hear them like that. So yeah, zero noise of zero boats. Yeah. So you can really hear all the details of without the engine. You don't hear them. Generators off, like that I know of. Yeah. On this boat, never. Well, no. Oh yeah, but I mean not in Antarctica when listening to whales. Oh. Yeah. Something we normally do. Yeah. เจ๋งมากเช้าวันนี้ไม่คิดว่าจะได้เห็นอะไรอย่างนี้ออกมาหิมะอย่างนี้ก็โอ้
เข้าได้ไหม ไป เกือบด่าไอ้น้องที่มาปลุก5 นาทีแรกผมไม่เห็นอะไรเลย